อะไรจะถล่มมาเลยแล้วก็ตัวหนูก็ตกลงไปเลยมีสติเกินไปก็คือตกลงไปในน้ำเพราะว่าสติมีแค่ว่าขาเจ็บนะ ตอนนี้ก็ยังแอบเสียใจหนูเห็นหน้าตัวเองโอ้โหได้ยาเยอะมากจนหนูลืมอ่ะอย่างน้อยเรายังมีแขนเรายังมีสมองเรายังมีแบบยังมีชีวิตอยู่เจ็บสุดชีวิตแล้วนะตอนนั้นสวัสดีค่ะทุกคนเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าล่าสุดก็คือแบบเลื่อนถ่าย TikTok ใช่ปะเราก็เจอคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเก่งจังจริงๆเขาอายู่น้อยกว่าเราอีกแล้วเขาก็แบบดูผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้อย่างดีอะไรเงี้ยยิ้มแย้มแล้วแถมยังแซ่บมากอีกด้วยวันนี้ก็เลยพยายามแต่งตัวสู้นะแต่ว่าหน้าเนี่ยก็กะว่าเดี๋ยวจะแบบไปให้น้องเขาช่วยแต่งหน้าให้เหมือนน้องเขาชื่อน้องขนุนสวยแซ่บและเก่งมากนะคะซึ่งล่าสุดถ้าใครเคยเห็นข่าวนะคะก็คือช่วงประมาณเดือนเมษาที่ผ่านมามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ชลบุรีซึ่งน้องเขาเนี่ยก็เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุบัติเหตุนะคะวันนี้ก็เลยแบบนัดกับน้องเขาพูดคุยแล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องเขาเนี่ยแต่งหน้าให้ด้วยค่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะไฮสวัสดีค่ะน้องขนุนนี่คือเริ่มแล้วฮัลโหลสวัสดีค่ะนี่น้องขนุนนะคะแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวต้องนี้ ชื่อขนุนอายุ21 ปีแล้วค่ะเป็นใครมาจากไหนเป็นคนสวยมาจากกรุงเทพค่ะเหมือนจริงๆก็คือรู้จักผ่าน TikTok ผ่านคอนเทนต์รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากคุยด้วยว่ะแบบสวยแล้วก็แบบ mindset ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบเก่งมากชื่นชมแบบใช่ก็เลยวันนี้เลยอยากจะขออนุญาตแบบมาพูดคุยด้วยนะที่สำคัญเลยก็คืออยากให้แบบสอนแต่งหน้าหน่อยเพราะแบบดูดิหน้าเต็มสปอนเซอร์เข้าได้นะคะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าแบบวันนั้นเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเที่ยวกับครอบครัวแบบวันหยุดอะแล้วหนูก็ลางานวันหนึ่งถ่ายรูปกับพี่สาวยืนอยู่จุดถ่ายรูปตรงนั้นสักแป๊บนึงได้ยินเสียงแบบเหมือนอะไรจะถล่มมาเลยแล้วก็ตัวหนูก็ตกลงไปเลยตกลงไปภาพตัดแป๊บเดียวอะหลังจากนั้นมีสติตลอดมีสติเกินไปก็คือตกลงไปในน้ำแต่ว่าเหมือนข้างล่างมันเป็นเศษแบบพวกไม่แน่ใจว่ามันเป็นเศษแบบพวกหินปูนที่เคยถล่มน่าจะใช่แหละเพราะว่าหลังเราเป็นแผลเยอะมากคือยืนถ่ายรูปแล้วก็ตกลงไปใช่แบบเราตกคนเดียวปะหรือว่าคนเดียวเลยแล้วพอตกลงไปแล้วเป็นยังไงต่อมีใครเข้ามาช่วยหรือว่ามันเกิดเหตุการณ์ยังไงต่อหลังจากที่ตกลงก็คือเหมือนเราตกลงไปใช่ไหมแล้วก็น้ำมันพัดผ่านหน้าไปอะสำลักน้ำแบบกินน้ำทะเลอิ่มเกินกาแฟที่กินแล้วก็ผ่านไปสักแป๊บหนึ่งก็มีพี่ๆเข้ามาช่วยแหละมาช่วยดันหัวให้หายใจได้แล้วก็สักพักหนึ่งเหมือนมีคานข้างบนอะตกลงมาทับอีกทีแต่ว่าหนูไม่แน่ใจนะว่ามันทับแบบทั้งตัวไหมตอนนั้นเพราะว่าสติมีแค่ว่าขาเจ็บนะ แล้วก็มองขาตัวเองพยายามกระดิกนิ้วโป้งมันกระดิกไม่อยู่แล้วขาหนูซีดมากเพราะว่าเลือดออกไปเยอะมากมันมีอีกอย่างนึงที่รู้สึกว่ามันพีคเลยพอแบบจับขาใช่ปะจับตรงเข่าอะไรเงี้ยเจอแบบกระดูกตัวเองแล้วคือเรามีสติตลอดจนแบบเข้าห้องผ่าตัดจนหมอบอกว่าตื่นมาจะมีเหล็กดามขาไว้อยู่แล้วก็กระดูกหักหลายท่อนหนูแบบหลับไปเลยก็คือตอนเกิดเหตุการณ์แต่แล้วก็มีกู้ภัยมาช่วยแบบรถ EMS อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลตอนถึงโรงพยาบาลแล้วอะมันมีโปรเซสยังไงบ้างคือแบบหมอแบบมาพูดอะไรกับเราบ้างแบบต้องผ่าตัดนะตอนนั้นหนูไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรเลยว่าเขาจะคุยกับครอบครัวอย่างเดียวเลยเหมือนวันหนูอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดอันนั้นแค่3 วันแล้วก็เหมือนวันที่2 3อะไรเงี้ยเขาบอกครอบครัวแล้วว่าเอาขาไว้ไม่ได้เพราะว่าเขาทำเหมือนเอาเส้นเลือดจากด้านซ้ายไปแล้วไปต่อข้างขวาเหมือนเส้นเลือดมันตันแล้วก็เหมือนมันไปเลี้ยงไม่ได้เหมือนไปทำให้มันกลับมาไม่ได้อันนั้นคือเขาพูดกับเราเลยป่ะหรือว่าพูดกับแบบครอบครัวถามคุณน้าได้ไหมคุณน้ารู้สึกยังไงคะตอนนั้นจริงๆแล้ววันแรกที่เห็นแผลน้องมันค่อนข้างบวกว่ะก็แต่เราก็แอบมีความหวังว่าทำยังไงก็ได้ไม่อยากให้น้องเสียขาคุณน้าอยู่กับน้องตั้งแต่แบบทราบเรื่องเลยใช่ไหมอยู่ในเหตุการณ์อยู่ในเหตุการณ์ยืนอยู่ด้วยกันเลยเหรอน้าอยู่ในร้านกาแฟส่วนคนที่อยู่กับหนูคือคนเสื้อส้มใช่ที่อยู่ในคลิปที่หนูร้องเพลงโอ้แล้วตอนในเหตุการณ์ตอนนั้นแบบรู้สึกยังไงหมายถึงว่าแบบตอนนั้นคือทำตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในตอนนั้นคือมองออกไปตอนนั่งอยู่ในร้านนั่งดื่มกาแฟอยู่แต่มองออกไปอ่ะเห็นหลังจากคือแบบเหมือนกิ๊บแบบตกใจแล้วก็มองหันไปเฮ้ยเฟิร์สแบบมีอะไรแต่แบบพอมองไปคือไม่เห็นหนูก็เลยวิ่งออกจากร้านเลยวิ่งออกไปพอวิ่งออกไปคือภาพที่เห็นคือน้องอะตกอยู่ข้างล่างแล้วก็มีแผลมีเลือดที่หน้าน้องขาติดน้องขยับตัวไม่ได้น้องขึ้นไม่ได้ตกใจแล้วก็ตะโกนอย่างเดียวเลยค่ะว่าให้คนช่วยแล้วก็ให้คนที่นั่นนะคะเรียกกู้ภัยเรียก1669ให้พยายามเรียก1669แล้วเราทราบตอนไหนที่ว่าแบบเราจะต้องตัดขานะ
เอาจริงๆไงหลังจากที่ดึงซี่เหล็กออกมาจากขาเองแล้วก็พี่กู้ภัยเขาเอาเปรมารับก็จังหวะนั้นแหละคือเห็นทั้งขาตัวเองคือรู้แล้วว่าแบบไม่ว่ายังไงใครจะพูดยังไงก็รู้อยู่แล้วว่าไม่น่าจะไหว สุดยอด อย่าเศร้าสิอย่ ไม่เศร้าไม่เศ แต่ ร้า งหน้ายังไม่เสร็จเลย อยู่ต้องแต่งอะไรต่อก่อนเดี๋ยว ไปลงคุชชั่นแล้วเหมือนเดิมอ่ะ พี่สวยอยู่แล้ว จริงๆไม่ต้องแต่งให้หนูสอนอะไร ให้หนูมาสอนอะไรเนี่ย แล้วปกติเราแต่งหน้าเราใช้แบบคูชั่นป่ะ ใช่คุชชั่น คูชั่นแต่ต่อ จ ไป ริงๆ ทำ หนู อะไร ใช้คอนซีลเลอร์แต่หน้าพี่ไม่มีอะไรให้ปกปิดเลย เอ้ยใต้ตาปกติเราใช้เหมือนกันคอนซีลเลอร์ โอเค ขนุนเก่งมากเลยว่ะ ตัวเขาสวยด้วย สวยด้วยใช่เห็นอยู่สวยมาก คือดูสภาพนะคะ สปอนเซอร์เข้าพี่ฟังได้ คือดูออกเลยว่าเนี่ยต้องใช้นิ้วเกี่ย คือคนชอบอยากให้ทำเมคอัพรูทีนอะไรเงี้ยแต่ก็คือจะบอกว่าแบบมันไม่ควรทำอ่ะเนาะก็คือหลังพอเกิดเหตุการณ์อ่ะพอฟื้นมันก็แบบไปทำหน้าไปสระ สุด ตื่นขึ้นมาปุ๊บแล้วรู้สึกยังไงแบบ ฉันต้องไปทำหน้า ฉันต้องสวย ๆหนูเห็นหน้าตัวเอง โอ้โหขาไม่เท่าไหร่หรอก รู้สึกว่าเสียใจแหละ เสียใจที่ไม่มีขาแต่หน้าไม่สวยไม่ได้อะ พอหน้าเริ่มตกสะเก็ดใช่ไหม เริ่มให้แบบครอบครัวเอาแบบลดเลยแผลเป็นมาทาเลย พอออกจากโรงพยาบาลปุ๊บต่อผมต่อขนตาต่อเล็บด้วยนะจ๊ะแล้วก็ไปสักมาเป็นรูปทะเลเดี๋ยวไปสักใหม่นิดนึงทะเลอ่ะคือเราอ่ะมีความหมายว่าแบบเราสักข้างอันนี้เป็นทะเลแทนสิ่งที่มันเอาไป คือจริงๆ ทะเลในความคิดเราอ่ะคือมันจากสิ่งสวยงามกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากอย่างน้อยเราชอบศิลปะใช่ปะเราสักเอาไว้เก็บตรงนี้อ่ะอย่างน้อยเรามองมันก็ยังสวย แล้วที่บอกว่าเรากลัวทะเลไปเลยนี่หลังจากเหตุการณ์นี้คือเราได้ไปทะเลอีกปะ ไป ก็ไป ล่าสุดนี่ไปนะทำใจไว้ตอนแรกว่าไม่ร้องหรอกโหผ่านมาขนาดนี้แหละสักพักผ่านเรียบไปเห็นทะเลปุ๊บ กลับมา ไหลเลยน้ำตาไหลเลย คือมันเหมือนจะผ่านมาได้นะ แต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่เหตุแบบไปเจอจริง ๆ ต่อหน้าอย่างนั้นอะตอนนี้ก็ยังแอบเสียใจ ทำไมถึงแบบผ่านมุกออนได้เร็วจัง ตอนที่อยู่ ICU อะสิ่งเดียวที่คิดก็คือเอายังไงก็ได้ให้ชีวิตอยู่รอด คือหนูไม่มีสติหรอกต้องกลับมาถามครอบครัวว่าแบบตอนนั้นเป็นยังไงบ้างได้ยาเยอะมากจนหนูลืมอะลืมจนลืมทุกอย่างเลยแล้วแบบลืมว่าใครมาหาบ้างจำได้แค่บางอย่างต้องมาถามครอบครัวย้อนหลังพอเข้าห้องแบบมีเวลาให้คิดในชีวิตมากขึ้นว่าแบบตัดขาแล้วมันจะทำอะไรต่อได้เหมือนงานที่เราทำต้องลาออกหรือเปล่า แต่ก่อนหน้าทำงานอะไรคะ เป็นผู้จัดการวงดนตรีดังนะ อุ้ยหรอผู้จัดการวงดนตรีหรอ ฝากวงนะคะชื่อวง Lost Bean Lost Bean ต้องการนางเอก MV ไหม ฟรีไหมคะ ฟรีได้ให้ขนุนฟรีเลย นี่มันไม่ได้คนสวยขนาดนี้ไปต้องมีบัดเจ็ตนะคะ ไม่ก็ปกติก็ค่าตัวแพงแต่ว่าแบบถ้าขนุนให้ไปเล่นฟรีเลย มีเป็นหลักฐานนะคะ อยากให้ทุกคนดูนะคะว่าใช้จริงเกินไป โอเคอ่ะ ถ้าเป็นพี่เลือกสีไหนเอาแบบ ถ้าเป็น สายฝอแบบเข้ากับชุด ต้องสีอ่อนก่อนก็ปกติก็จะใช้สีแบบโทนแบบเบสิกขาวๆครีมๆอะไรเงี้ยทาไปทาให้มันมีสีอ่ะ พอมีเวลาคิดเยอะๆอ่ะมันคิดมากงานที่เราทำต้องลาออกไหมหรือว่าออกไปคนข้างนอกจะสายตามองเรายังไง หนักสุดเลยคือพ่ออะ60แล้วคือแบบแกจะปลดเกษียณตัวเองจากการทำงานแล้ว แต่ต้องมาแบบมาทำงานใหม่เพื่อน้องแบบเคยถามแม่ครั้งหนึ่งว่าเสียใจหรือเปล่าที่แบบเกิดมามีลูกครบ32แต่ว่าวันนี้แบบลูกหายไปข้างหนึ่งแม่แบบร้องไห้แล้วแบบในเมื่อเขาเลือกมาแล้วว่าให้เป็นเรายังไงก็ต้องแบบใช้ชีวิตต่อไป อย่างน้อยเรายังมีแขนเรายังมีสมองเรายังมีแบบยังมีชีวิตอยู่อะ เรายังสวย จริง แล้วเรา ใช่ สรุปเรายังเป็นผู้จัดการอยู่ปะก็ยังเป็นอยู่ ใหม่ อ๋อเหรอ บอกน้องๆว่าพี่ขอพักก่อนละกันหน้าที่เราคือไปดูแลใช่ไหมเราไม่สามารถรีบวิ่งไปทำนู่นทำนี่ได้คล่องตัวเหมือนเดิมไม่ได้งั้นพี่พักก่อนละกันเอาไว้แบบพี่พร้อมพี่เดินคล่องแล้วพี่จะกลับไปใหม่น้องๆก็บอกน้องๆรออยู่ เพราะตอนนี้ขนุนแบบทำอะไรเป็นหลักคะ จริงๆตั้งแต่ TikTok Mass อะค่ะก็ทำ TikTok เป็นหลัก เนี่ยเข้าได้นะไงเข้าได้ หนูอยากถ่ายแบบมากเมืองไทยยังไม่มีนะคะที่แบบนางแบบขาเทียม เฮ้ยเราเห็นต่างชาติมีเลิศ ใช่ มาก ถ้าไทยมีแบบ ต้องขนุน ขนมคนแรกอะ จริงเอาจริงขนุนทำเยอะๆเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเราดูแล้วก็ได้กำลังใจเยอะมาก มันมีเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบดีจังเลยอะ อืม คือเราลงคลิปไปใช่ปะมีคนมาเม้นว่าแบบขอบคุณมากเขาเจออะไรมาหนักแต่พอมาเจอเราอะที่มันหนักกว่ามากๆเรื่องเขาเป็นเรื่องเล็กไปเลยและขอบคุณมากที่ให้กำลังใจเขาด้วยเหมือนเราเป็นคนที่ให้กำลังใจคนอื่นแบบงั้นทำคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วกันขนาดเราเป็นอย่างเงี้ยเรายังทำได้คนอื่นอะต้องทำได้มากกว่าเราสิ แต่ว่าเมื่อกี้แบบมันมีคำหนึ่งที่แบบได้ยินก็คือหมายถึงว่าคือเราอะรู้สึกว่าเหมือนเขาเลือกเรามาแล้วอย่างเงี้ยหรอ มันอาจจะเป็นโชคชะตามั้ง
ค่ะพี่คนยืนเป็น10 คนอะในสมองตอนนั้นก็ว่าทำไมต้องเป็นเราอะเจ็บสุดชีวิตแล้วนะตอนนั้น ให้เล่าเรื่องคนรอบตัวให้ฟังหน่อยคนรอบตัวช่วยให้แบบเราก้าวข้ามผ่านเรื่องราวสิ่งนี้ได้ยังไง ช่วงแรกๆอะครอบครัวก็เข้ามาแหละแต่ว่าครอบครัวก็เข้ามาแล้วร้องไห้แรกๆครอบครัวเรายังไม่ค่อยโอเคหรอกพอพ่อเข้ามาเราแบบแอบหลับเลยกลัวคุยกับเขาแล้วร้องไห้ทุกครั้งที่คุยกับพ่อเขาบอกว่าขอโทษนะที่แบบต้องกลับมาเป็นแบบเป็นเด็กใหม่แล้วค่าขาเทียมมันก็แรงพ่อก็ร้องไห้ทุกรอบที่คุยเรื่องนี้แบบไม่เป็นไรเรามาฝึกเดินกันใหม่คำนี้แหละที่ทำให้แบบรู้สึกว่าในเมื่อคนอื่นในครอบครัวเราแบบสู้พร้อมกับเราขนาดเนี้ยเราต้องสู้มากกว่านั้นแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะแบบอาการตอนนี้อัปเดตให้ฟังหน่อยว่า โอเค เข้าผ่าตัดแล้วยังไงต่อหลังจากผ่าตัด มีแอบร้องไห้บ้างร้องไห้แบบเบาๆไม่ให้แม่ได้ยินพอสักพักร้องไห้ทีนึงร้องไห้ทุกคืนนอนไม่หลับเลยจนหมอแบบให้ยานอนหลับพอแบบมีเวลาคิดให้ตัวเองมากขึ้นรู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยหน้าเราก็ยังดีอยู่นะ ก็เริ่มทาทั้งตัวทาหน้าหาสกินแคร์มาทาหน้าเริ่มใสขึ้นแล้วพี่ผู้ช่วยก็บอกว่าหน้าใสขึ้นเยอะเลยคือหนูจะบอกว่าหนูสนิทกับพี่ผู้ช่วยมากสนิทกับหมอทุกคนด้วยความที่เราเป็นเด็ก alert อะแล้วแบบจนหมอแบบเอ็นดูอะเขาแบบไปต่างประเทศแล้วเขาซื้อช็อกโกแลตมาให้เราแล้วก็หมอวิสัญญีซื้อป๊อปมาร์ทมาให้เราอะ2 กล่องทุกรอบที่เข้าห้องผ่าตัดไม่ว่าจะเปิดแผลทำอะไรก็ตามเขาจะพาเข้าห้องผ่าตัดเข้า OR ลมยาสลบเพราะว่าไม่อยากให้เราเจ็บแล้วก็คือทั้งคนรอบตัวแล้วก็แบบหมอพยาบาลก็ทำให้เราแบบรู้สึกดีขึ้น ใช่ move on เร็วมากมันมีวันหนึ่งได้แบบพี่ผู้ช่วยเข้ามาดูวงหนึ่งด้วยกันแล้วแบบโอ้ยหล่อจังเลยอ่ะสเต็ปต่อไปนี่ทาแก้มแล้ว ใช่บ้างอันเนี้ย หรือไปซื้อขนตาปลอม เอาของหนูไปติดปะล่ะเดี๋ยวหนูถอดให้ ไม่เป็นไรนะโอเคเรียบร้อยพี่มีคอนทัวร์ปะ ไม่มีคอนทัวร์ พี่มีอะไรบ้างเนี่ย แล้วเรายังเรียนอยู่ด้วยใช่ปะตอนแรกเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเป็นผู้จัดการใช่แล้วตอนนี้ก็เรียนคณะอะไรคะดุริยางค์หนูร้องเพลงเพราะเห็นอยู่รู้ไหมเห็นไหมอยากรู้ว่าแบบเราปรับตัวยังไงเพราะว่าเห็นว่าเรียนอยู่ปกติมันก็น่าจะต้องแบบเข้าคลาสหรือพูดถึงเรื่องครอบครัวกันว่าครอบครัวตอนแรกจะให้เรียนออนไลน์แต่ว่าดื้อเพราะว่ามันปี 4แล้วอ่ะอยากเจอเพื่อนเขาก็เลยแบบลองวันแรกแล้วก็ลองดูเพื่อนเนี่ยเพื่อนตัวสำคัญเลยคือบอกเพื่อนที่สนิทเพื่อนบอกว่าไม่เป็นไรมึงไม่มีขาขวาเดี๋ยวพวกกูเป็นขาให้มึงเองน่ารักมากเพื่อนพูดอย่างนี้เลยทำทุกอย่างจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่วันแรกอ่ะตอนแรกดูพวกมันวันแรกใช่ป่ะก็แบบไม่คิดว่าจะเจอเพื่อนที่ดีแบบนี้เลยเข็นรถเข็นให้พาผู้ชายพาไปเข้าห้องน้ำรอหน้าห้องน้ำบอกว่าถ้ามึงมีอะไรล้มมึงกรี๊ดดังๆนะมีเพื่อนดีมันมีชายแบบครึ่งแล้วก็บอกว่าเพื่อนก็พูดคำนึงว่ากูไม่ให้มึงดอกมึงต้องจบไปพร้อมกับพวกกูอาจารย์ก็บอกว่าถ้าวันไหนปวดขามีนัดหรืออยากทำอะไรที่ตัวเองมีความสุขอะทำไปเลยเดี๋ยวอาจารย์จะให้งานเพิ่มอะไรที่มันมีความสุขเราทำไปก่อนคนรอบตัวดีจริงๆแต่เราก็ดีเองด้วยแหละหมายถึงว่าเราก็แบบ mindset ดีด้วยมองโลกแง่บวกด้วยถ้าอะไรที่ปรับไม่ได้เราก็หาวิธีที่จะยอมรับมันใช่ส่วนถ้าอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีเราก็โฟกัสในตรงนั้นอะไรเงี้ยอย่างแบบคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยแรกเลยที่เราไม่ได้อยากได้ยินเลยคือว่าคำว่าพิการแต่ตอนนี้เรากลับมองได้ว่าเราไม่ใช่คนพิการเราเป็นคนหนึ่งที่มีครบทุกอย่างเราทำได้ทุกอย่างหลังจากที่เราเกิดอุบัติเหตุสิ่งที่อยากให้คนรอบตัวปฏิบัติกับเราหรือว่าพูดกับเราคืออยากให้พูดแบบไหนแล้วก็แบบไหนที่ไม่ชอบบอกทุกคนบอกครอบครัวบอกเพื่อนว่าต่อให้เป็นอย่างเงี้ยทำเหมือนปกตินะอย่าดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าตอนนี้อาบน้ำคนเดียวได้ตอนเด็กๆอ่ะฝึกกระโดดขาเดียวกระต่ายขาเดียวตอนนี้ได้ใช้แล้วตอนแรกที่บอกว่าไม่ชอบคนพิการใช่ไหมครอบครัวเลือกคำว่าคนพิเศษอย่างออกจากโรงพยาบาลวันแรกไปกินเลี้ยงกับครอบครัวใช่ไหมแล้วก็วันนั้นก็เราก็มอบของขวัญให้ทุกคนเป็นรูปภาพถ่ายของเราที่มีครอบครัวทุกคนรวมอยู่ทุกคนร้องไห้หนักมากไม่คิดว่าเราจะทำให้แล้วนั่งทำเองในโรงพยาบาลก่อนออกน่ารักมากคือเหตุการณ์ครั้งนี้มันทำให้เราเห็นคุณค่าของครอบครัวใช่แล้วเราต้องแบบฝึกกายภาพอะไรยังไงไหมคะแบบว่าแบบเรื่องการใช้ชีวิตเราเรียนพฤหัสศุกร์เสาร์วันจันทร์ถึงวันพุธอย่างเงี้ยก็จะมีนัดกับหมอทำเลเซอร์ขาติดเทมติดนู่นติดนี่เพื่อกระตุ้นขาให้มันกลับมาไวๆแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปเพราะว่าการเป็นคนดังใน TikTok ขอเงินก่อนได้ไหมคะ ต้องเอาเงินมาทำขาเทียมอยากรู้ว่าแบบเรื่องค่าใช้จ่ายค่าหลักๆคือได้ยินว่าแบบมีประกันด้วยใช่ไหมทำไมเราถึงทำประกันเราแบบเราไม่ได้ทำเองแม่ทำให้ตอนปี 1แม่บอกว่าลูกมากรุงเทพอ่ะแม่กลัวเลยทำเผื่อไว้จริงๆอ่ะไม่ได้คิดหรอกว่าแบบมันจะต้องใช้อ่ะแต่ว่าพอได้ใช้ผมรู้สึกว่าแบบถ้าตอนนี้มันไม่มีประกันคือไม่รู้จะทำยังไงเลยเพราะว่าค่ารักษามัน
สูง นอกจากเรื่องที่แบบเห็นคุณค่าของครอบครัวมากขึ้นหรือแบบก็คือเห็นความสำคัญของสิ่งเล็กๆมากขึ้นอะไรเงี้ยมันมีเรื่องอะไรอีกไหมที่เราได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ครั้งนี้อะไรเงี้ยหรือที่เรารู้สึกว่าแบบเราคิดได้เราเป็นสิ่งดีๆในเรื่องนี้ เหมือนแม่เคยพูดว่าหนูยังเป็นคนเดิมได้เพราะหนูรักสวยรักงามสุดๆแม่ชอบพูดคำนี้ทุกวันตอนนี้ก็ยังเป็นแล้วยังเป็นกำลังใจให้คนอื่นด้วยมันมีครั้งหนึ่งที่แบบมีเด็กอะมีเบบีเดินมาใช่ไหมเขาเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็มีแม่เขารออยู่หน้าห้องน้ำอยู่ๆก็เดินมาวิ่งมาแม่พี่เขาขาขาดหนูก็ขำอยู่พี่ขาขาดแล้วก็หนูก็ขับรถไปใช่ไหมเพราะหนูไม่ได้คิดอะไรแล้วสักพักแม่เขากับพ่อเขาเดินมาขอโทษแล้วบอกไม่เป็นไรหนูเข้าใจว่าด้วยความที่เป็นเด็กเขาสงสัยมันไม่ผิดเลยที่เขาสงสัยถ้าเป็นเราก็สงสัยเหมือนกันแล้วเมื่อวานเพิ่งเจอเลยว่าแบบเจอเด็กผู้หญิงคนนึงน่ารักมากน้องเขามองค้างใช่ไหมแล้วก็วิ่งมาหาพี่เป็นอะไรอะคะแล้วก็บอกพี่ไม่สบายพี่แบบอุบัติเหตุแล้วเขาก็วิ่งไปหาพ่อแล้วพ่อเขาพูดว่าบอกพี่เขาสิลูกว่าหายไวๆนะแล้วเขาบอกพี่คนสวยหายไวๆนะคะแบบน่ารักมากออกรายการไปฟังแหละฝากเรื่องหนึ่งเลยคือห้องน้ำของคนพิเศษน้อยมากคือปกติอะเราไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้เท่าไหร่ใช่ป่ะแบบห้องน้ำว่ามันจำเป็นกับคนแบบเราขนาดไหนเราเคยไปห้างอะแล้วเจอคนแบบไปนอนแอบไปนั่งเล่นในห้องน้ำของคนของเราอะซึ่งบางทีมันไม่ได้อะบางทีเราปวดหนักอะมันไม่ทันอะแล้วเราทำไงตอนนั้นอะให้เคาะเรียกอะพี่สาวเราเคาะเรียกอะสรุปเขาออกมาเขาเป็นคนปกติฝากเรื่องนี้ไว้เลยว่าจริงๆอะห้องน้ำสาธารณะที่มันเกี่ยวกับผู้พิการหรือที่จอดรถเนี่ยเก็บไว้ให้เขาหน่อยบางทีมันจำเป็นสำหรับเราจริงๆขอร้องนะคะบางทีปวดหนักมันไม่ทันจริงๆอะสวยแล้วนะหนูว่าทาสีอ่อนๆไปมันน่ารักแล้วกันไม่เอาจะเอาฝอน่ารักทุกวันอยู่แล้วจะเราว่ามันมีคำถามหนึ่งที่คนน่าจะถามกันเยอะแต่เราไม่เห็นขนุนตอบอยากรู้ว่าแบบพอหลังเกิดเหตุการณ์ทางร้านคาเฟ่เขารับผิดชอบอะไรบ้างไหมเนี่ยเพิ่งไปคุยกับเขามาแต่ว่าคุยกันด้วยดีนะแต่ว่ายังไม่รู้ในอนาคตว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนว่าสามารถไกลเกลี่ยกันได้ไหมในราคาที่บอกไปก็คือตอนนี้ยังไม่ได้รับการเยียวยาแต่อยู่ในช่วงเจรจาอยู่ใช่เจรจากันแล้วอย่างแบบทางรัฐอะไรเงี้ยพอเราแบบเป็นคนพิเศษแล้วทางรัฐเขาแบบที่ทางรัฐซัพพอร์ตมันมีอะไรบ้างแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้อะไรเพิ่มไหมสิ่งแรกที่ได้คืออายุ21มีเงินเดือน800ทุกเดือนนะคะ800 บาทเยอะมากโอ้โหบัตรพิเศษใช่ไหมสามารถเข้าได้ทุกโรงพยาบาลแล้วก็รักษาฟรีอันนี้คือข้อดีข้อดีหนึ่งเรื่องเงินเดือนก็ฝากเพิ่มได้ก็ดีนะคะแต่ว่าจริงๆคือเราเป็นหมอใช่คือตอนที่เราอยู่โรงพยาบาลต่างจังหวัดมันก็จะมีคนอยากได้บัตรผู้พิการอะไรบัตรนี้มันช่วยได้จริงๆนะหลายอย่างเลยแล้วล่าสุดนี้แบบเราไปโรงพยาบาลหนึ่งใช่ป่ะตอนนั้นเป็นแพนิคอยู่ก็แบบตกใจเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราไปโรงพยาบาลแล้วแบบใช้บัตรฟรีรักษาฟรีได้ยาฟรีแล้วแบบหลังจากนี้มองไว้ว่าแบบเราจะใช้ชีวิตสวยๆเลิศๆของเราไปในทางไหนดีคะไม่รู้ว่าจะเป็นได้หรือเปล่าเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกอะว่าไทยมันยังไม่มีนางแบบขาเทียมมากได้สิแต่ว่าจริงๆมีคนจ้างนะนางแบบอะนะใช่เขาแบบให้ไปถ่ายรูปกับเสื้อผ้าเขาเลิศนะแล้วก็ตอนนี้ก็ที่ทำจริงๆมันมี TikTok เพราะว่ามันเริ่มแมสใช่ปะพอทำปุ๊บก็มีคนได้กำลังใจจากเราก็เลยอยากทำไปเรื่อยๆแล้วก็ยังมีแบบพวกรีวิวต่างๆให้เรามารีวิวเรื่อยๆเลยอันนี้แหละที่มันสามารถเป็นงานในอนาคตได้ถึงมันจะไม่ยั่งยืนอย่างน้อยก็ยังมีอะไรทำอยากรู้ว่าแบบแล้วไลฟ์สไตล์ส่วนอื่นๆเราต้องแบบคอนเซิร์นเรื่องการกินแล้วออกกำลังกายเราออกเวไหนจะบอกว่าสาวขาเดียวซิทอัพได้นะจ๊ะคือหนูซิทอัพลดน้ำหนักลดราคาเราทำทุกอย่างเพื่อแบบให้มันผอมลงเพราะว่าตอนอยู่โรงพยาบาลกินโปรตีนเยอะมากแบบอ้วนอะหน้าบานอะแต่ตอนนี้หน้าเรียวใช่นะคะเพราะว่าไปฉีดมา ก็คือดูแลตัวเองหมายถึงว่าอย่าเอาสิ่งนี้เป็นข้ออ้างออกกำลังกายก็ซิทอัพได้แต่งหน้าก็แต่งได้ใช่แต่งตัวได้ดูแลตัวเองได้ดีใช่คือวันนี้จริงๆเราแต่งหน้าด้วยกันแต่เราบอกช้าไปหน่อยก็คือบอกไปขนุนบอกว่าแบบหนูแต่งเต็มแล้วพี่หนูตื่นมา6 โมงนี่เริ่มทำเลยพี่ฟางอยากแต่งหน้าด้วยหนูแต่งเต็มแล้วค่ะสุดท้ายนี้มีอะไรอยากบอกไหมสำหรับคนที่อาจจะเจอเรื่องราวที่คล้ายกันหรืออาจจะเจอเรื่องราวที่ยากๆอยู่อะไรก็ตามคนทั่วๆไปคนทั่วไปที่ไม่เหมือนเราเป็นคนพิเศษแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบทุกคนเครียดอะไรอย่างเงี้ยอยากให้คิดว่าตัวเองมีคุณค่ามากพอที่แบบสามารถทำทุกอย่างได้แค่คำว่ารักตัวเองมากพอจริงๆแค่คำนี้เลยรักตัวเองให้มากพอแล้วพี่รักหนูไหมจ๊ะรักสิดาราบอกรักนี่ไม่จบคลิปท่านหน้าไม่สวยไม่จบคลิปนะพี่กีดตามไม่เท่ากันรู้ตัวปะเนี่ยยาวไปไหมคะยาวไปก่อน
สวยแล้วอุ๊ย เอาหนูออกไป อยากร้องเพลงให้ฟังหน่อยสุดท้าย เราอยากร้องเพลงเลยตอนนี้ ไม่รู้ร้องเพลงอะไรก็ได้ ร้องเพลง อยากร้องเพลง ร้ อะ อง ไร เพลงในติ๊กต็อกที่เราดังปะล่ะเห็นไหมเธอทำได้ดีโดยไม่ต้องมีฉันอยู่ก็รู้เธอทำได้ทุกอย่าง สวยอะให้แบบว่า ร้องเพลง ฝากน้องด้วย ให้ฟัง ขอให้แบบงานเข้าเยอะๆ ขอให้แบบปังๆ ขอให้แบบได้เป็นนางแบบระดับโลกไปเลยสาธุเอามึงไหนให้ได้ก่อน เย้ ขอบคุณนะ ได้เลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ วันนี้เช้ามากจริงๆ เขายังไม่เปิดแต่ว่าเขาจะมาเปิดให้ทุกคน ชื่อร้าน Cold Bake and Grill นะคะสำหรับสถานที่สวยๆ มีอาหาร มีน้ำ มีทุกอย่างเลย แล้วก็เป็นเพจเฟรนลี่ด้วย มาร้านนี้เยอะๆนะคะ ร้านสวยน่ารักเวอร์ ร้านสวยน่ารักเวอร์เหมือนเราเลย บ๊ายบาย